สวัสดีค่ะพบกับช่องบอสแบมเกษตรผสมผสานนะคะ วันนี้มาดูข้าวในนาหลังจากน้ำท่วมผ่านพ้นไปค่ะ นี่นะคะเป็นสภาพทุ่งนา ก็เสียหายพอสมควรค่ะ นาตรงนี้ทำนา2 ไร่ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าสิ้นปีจะได้ข้าวกี่กระสอบนะคะ ปกติเนี่ย2 ไร่ก็ประมาณ40 กว่ากระสอบค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นที่นาของญาติพี่น้องนะคะ ก็จะเห็นว่ายังเขียวดีอยู่นะคะ เพราะว่าของเพื่อนสูงกว่าที่ของเรานะคะ และก็เพื่อนก็ทำก่อนของเราพอดีเจอแล้งด้วยก็เลยทำทีหลัง และเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีด้วยค่ะ แต่นาของญาติใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ สีสันของข้าวก็เลยต่างกันที่นาตรงนี้นะคะเป็นนาที่อยู่ด้านบนค่ะ พอดีว่านาของแม่หน่อยเป็นขั้นบันไดนะคะ น้ำท่วมไม่ถึงแต่ว่าเราดำช้ากว่าเพื่อนค่ะ แล้วก็แม่หน่อยดำแค่กีบ2 กีบก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะมาดูฝั่งนี้ค่ะ นาของญาตินี่ค่ะเห็นไหมคะจะต่างกันมากๆเลยเพราะว่าเพื่อนดำก่อนเราแล้วก็เพื่อนใช้ปุ๋ยเคมีด้วยค่ะ แต่ของเราทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ใช้นี่ค่ะลายตาสักหน่อยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นที่ลุ่มที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะเมื่อก่อนหน้านะคะเนี่ยค่ะนาไม่หน่อยมีแค่นี้ค่ะเนี่ยเขาเรียกอะไรภาษากลางแต่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าไห่ให้หน้านะแม่มีสองเนี่ยค่ะ2 ไห่เนี่ยค่ะปกติทำนานะคะถ้าใช้พันธุ์มะลิ105สองไร่เนี้ยค่ะก็จะได้45 กระสอบปีก่อนนู้นใช้พันธุ์แล้วแตกได้56 กระสอบค่ะมาลุ้นกันว่าปีนี้จะได้กี่กระสอบค่ะเราไปดูด้านบนกันบ้างนะคะเอามาดูด้านบนกันค่ะสระน้ำเต็มเลยค่ะทั้งที่ไม่มีทางน้ำเข้านะคะสระน้ำไม่หน่อยไม่มีทางน้ำเข้าแต่ว่าเนื่องจากพายุเข้าน้ำก็เต็มสระเหมือนเดิมค่ะมาดูกินจุนะครับสภาพต้นกล้วยล้มละเนระนาดนะคะเนี่ยค่ะกล้วยนี้ปลูกมาได้ประมาณ5 ปีแล้วค่ะจะเข้าปีที่6แล้วเดี๋ยวอีก2 เดือนนะครับเนี่ยค่ะล้มละเนระนาดเลยแม่หน่อยก็ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วค่ะตั้งแต่ดำนาเสร็จเพราะว่าเป็นแผลติดเชื้อที่ขาก็เลยไม่กล้ามานะคะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันค่ะเดี๋ยวขอเก็บหัวปีด้วยโอ้โหมีต่อด้วยจะกล้าไหมเนี่ยนี่เด็ดแบบนี้เลยค่ะตรงนี้ก็เป็นที่นานะคะแล้วไถทิ้งแล้วก็ไถที่นาแล้วก็ทำเป็นเกษตรผสมผสานค่ะจะเห็นได้ว่าต้นตะไคร้แล้วก็ต้นกล้วยไม่งามเลยค่ะแถวนี้เพราะว่ามีน้ำขังค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะน้ำขังนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ถางหญ้าแล้วก็ปลูกทิ้งไว้เฉยๆค่ะสภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะงั้นเราไปดูด้านบนกันอีกค่ะตรงนี้นะคะเป็นด้านบนค่ะจะเห็นว่ากอไผ่ล้มเลยนะคะเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะฝั่งนี้ไม่ได้ถางหญ้านะคะฝ
ฝั่งนี้ถางหญ้าไว้นานแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าผ่านไปประมาณ2 เดือนหญ้าก็เริ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตะไคร้ที่ปลูกไว้ก็ ถือว่าสวยดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ขี้วัวอะไรก็ไม่ได้ใส่ ขูดเสียบแล้วก็เหยียบแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย ก็มีแค่ถางหญ้าออก อันนี้ต้นฝรั่งค่ะไม่หน่อยจะชอบปลูกแซมกันไปผสมผสานกันไปนะคะ อันนี้พริกก็เริ่มตายแล้ว อันนี้ต้นละมุด แต่ขาก็รอดแต่ก็ไม่ค่อยงามนะคะ อันนี้มะเขือ เริ่มจะตายแล้วมาดูต้นกระเจียวกันค่ะ กระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะคะไม่หน่อยเอาหัวมาฝังไว้ตอนหน้าแล้งตอนนี้ก็เกิดแล้วค่ะ อันนี้ดอกดาวกระจายค่ะ น่าจะเป็นดอกเก่าแล้วพัดมานะคะไม่หน่อยปลูกไว้ อันนี้ก็พริกเนี่ยค่ะต้นดอกดาวกระจายเก่า ตอนนี้ก็มีเบี้ยขึ้นมาเยอะแยะเลย ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับไม่หน่อยเพราะว่าไม่ได้มาดูแลอะไรเลยค่ะปลูกทิ้งไว้เฉยๆตอนปลูกก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ลองหลุมลองอะไร ก็ขุดแล้วก็ลงหลุมปลูกไปเลยค่ะนี่ค่ะต้นตะไคร้ก็น่าจะเก็บได้แล้วค่ะขนาดนี้น่าจะเก็บขายได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังไม่หน่อยจะพาชมสวนอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ